ทำไมสาวคนนี้มันน่ารักจังเลยเนี่ยหอมแก้มหน่อยนะไม่ได้เหรอลูกหอมนิดเดียวนะโอ้ไม่ได้อีกทำไมล่ะลูกก็หอมนิดเดียวเองอะไหนครั้งเดียวเองนะไม่ช้ำหรอกที่กระจกนอนสบายมาหอมแก้มเลยนะหวงตัวเองอีกอะโอเคล่ะมาจับเฉยๆก็ได้มาจับเฉยๆหอมแก้มนิดนึงหอมแก้มนิดนึงหอมนิดนึงไม่ให้หอมคนอะไรกันใหม่เลยสาวคนนี้นี่หอมแก้มนิดนึงนะไม่เอาโอเค